ลูกใหญ่เก็บเอาไปกินกับแจ่วแซ่บหลายปาดปาดคือหลายแท้ดกแห้งเหลืองอุยหุยเหลืองอุยหุยคักปาดหน่วยใหญ่ๆกินส้มแซ่บปานหยัง